ได้เวลา time to ได้เวลาตื่นแล้วนะ time to get up ได้เวลานอนแล้วนะ time to go to bed ได้เวลาทำให้เสร็จแล้ว time to wrap it up ฉันว่าเธอควรจุดดีกว่า I think you'd better จุดแม่ว่าลูกควรพักผ่อนที่บ้านดีกว่านะ I think you'd better rest at home ฉันว่าวันนี้เธอควรอยู่ในบ้านดีกว่านะ I think you'd better stay in today ฉันว่าเธอควรลางานดีกว่านะ I think you'd better take a day off ยัง still แล้ว already เจ็บ sore พักผ่อน rest